ร่างกายงอกใหม่ได้จริงหรือความลับจากแดนไซบีเรีย Distraction Osteogenesis เขาคือหมอหรือพ่อมดซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files ความจริงที่ยิ่งกว่าจินตนาการคุณเคยสงสัยไหมครับว่ามนุษย์เราสามารถฝืนธรรมชาติด้วยการสั่งให้อวัยวะที่หยุดเติบโตไปแล้วกลับมางอกใหม่ให้ยาวขึ้นได้จริงหรือไม่แนวคิดเรื่องการดึงกระดูกไม่ใช่เรื่องใหม่ครับย้อนกลับไปกว่า 2,000 ปีก่อนฮิปโปเครติสบิดาแห่งการแพทย์ชาวกรีกได้บันทึกวิธีการใช้แรงดึงเพื่อจัดแนวกระดูกที่หักให้กลับเข้าที่แต่ในยุคนั้นเป้าหมายเป็นเพียงแค่การทำให้กระดูกที่ผิดรูปกลับมาตรงเหมือนเดิมเท่านั้นไม่มีใครกล้าฝันว่าจะทำให้มันยาวขึ้นกว่าเดิมได้จริงๆจนกระทั่งเข้าสู่ปี 1905 อเล็กซานโดร โคดิวิลล่าศัลยแพทย์ออร์โทพิดิกส์ชาวอิตาลีผู้ทะเยอทะยานเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่โลกมองว่าเป็นไปไม่ได้นั่นคือการผ่าตัดเพื่อเพิ่มความยาวให้กระดูกขาแต่ความกล้าหาญในตอนนั้นมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัสครับโคดิวิลล่าใช้วิธีที่รุนแรงเขาผ่าตัดกระดูกให้ขาดและใช้แรงดึงมหาศาลเพื่อแยกมันออกจากกันทันทีในระยะที่ต้องการทว่าร่างกายมนุษย์ไม่ได้อ่อนนุ่มเหมือนดินน้ำมันเมื่อกระดูกถูกกระชากออกอย่างรวดเร็วเส้นประสาทจึงฉีกขาดหลอดเลือดถูกดึงรั้งจนตีบตันและคนไข้ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่ยาในสมัยนั้นก็เอาไม่อยู่วิธีของโคดิวิลล่าจึงถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเพราะมันอันตรายเกินไปสิ่งนี้บอกเราว่าการเอาชนะธรรมชาติด้วยแรงบังคับเพียงอย่างเดียวอาจไม่ใช่คำตอบและโลกต้องรออีกเกือบ50 ปีเพื่อพบกับชายที่จะมาแก้ปริศนาเรื่องนี้เราข้ามฝั่งมาที่เมืองคูกันในไซบีเรียอันหนาวเหน็บครับหลังสงครามโลกครั้งที่ 2สิ้นสุดลงที่นี่เต็มไปด้วยทหารผ่านศึกที่มีอาการกระดูกหักเรื้อรังและแผลติดเชื้อที่รักษาไม่หายท่ามกลางทรัพยากรที่จำกัดนายแพทย์กาฟริอิล อิลิซารอฟศัลยแพทย์หนุ่มผู้ถูกส่งมาประจำการที่นี่ได้ประดิษฐ์อุปกรณ์พยุงกระดูกแบบวงแหวนขึ้นมาเพื่อช่วยยึดกระดูกที่แตกละเอียดให้เข้าที่และแล้วจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ออร์โทปิดิกส์ก็เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดครับเรื่องเล่าว่ามีคนไข้รายหนึ่งได้รับคำสั่งจากอิลิซารอฟให้หมุนน็อตเพื่อบีบกระดูกที่หักเข้าหากันเพื่อให้มันเชื่อมติดแต่คนไข้รายนี้เกิดสับสนแทนที่จะบีบเขากลับหมุนแยกกระดูกออกจากกันวันละนิดตลอดเวลาที่เขาพักฟื้นอยู่ที่บ้านเมื่อคนไข้กลับมาตรวจที่โรงพยาบาลอิลิซารอฟครับไม่เชื่อสายตาตัวเองครับในภาพเอ็กซเรย์ช่องว่างที่ควรจะว่างเปล่ากลับมีเงาสีขาวจางๆของเนื้อกระดูกใหม่กำลังก่อตัวเหมือนกลุ่มเมฆวินาทีนั้นเองที่เขาตระหนักได้ว่าความล้มเหลวของโคดิวิลล่าในอดีตไม่ได้เกิดจากแนวคิดที่ผิดแต่เกิดจากความเร็วครับอิลิซารอฟพบว่าถ้าเราค่อยๆดึงแยกออกจากกันช้าพอร่างกายจะไม่บาดเจ็บเขาสังเกตเห็นว่าเนื้อเยื่อรอบๆทั้งเส้นเลือดเส้นประสาทและกล้ามเนื้อต่างก็มีความสามารถในการงอกตามแรงดึงที่สม่ำเสมอได้นี่คือการค้นพบหลักการที่ยิ่งใหญ่ที่เขาเรียกว่าการสร้างกระดูกใหม่ด้วยแรงดึงหรือ Distraction Osteogenesis จากความบังเอิญของคนไข้เพียงคนเดียวสู่อารยธรรมใหม่ทางการแพทย์อิลิซารอฟเริ่มทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อหาคำตอบว่าต้องยืดช้าแค่ไหนและยืดอย่างไรกระดูกถึงจะเติบโตได้สมบูรณ์ที่สุดหลังจากการค้นพบด้วยบังเอิญกาฟริอิล อิลิซารอฟไม่ได้หยุดอยู่แค่ความประหลาดใจครับเขาใช้เวลาหลายทศวรรษในไซบีเรียเปลี่ยนโรงพยาบาลให้กลายเป็นห้องแลบเพื่อสร้างทฤษฎีที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการสร้างอวัยวะใหม่เขาประดิษฐ์สิ่งที่คนไข้ในสมัยนั้นเรียกว่ากรงเหล็กแต่มันคือวิศวกรรมชั้นสูงครับ
อิลิซารอฟใช้วงแหวนโลหะล้อมรอบขาและใช้เข็มเหล็กขนาดเล็กแทงทะลุกระดูกแล้วดึงให้ตึงเหมือนซี่ล้อจักรยานเพื่อยึดกระดูกให้มั่นคงในทุกทิศทางความอัจฉริยะคืออุปกรณ์นี้แข็งแรงพอที่จะให้คนไข้ออกไปเดินได้ตั้งแต่วันแรกๆหลังผ่าตัดแรงกดจากการเดินนี่แหละครับคือตัวกระตุ้นชั้นดีที่ส่งสัญญาณให้เซลล์สร้างกระดูกเร่งทำงานเร็วขึ้นอีกแต่หัวใจสำคัญอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่ากฎของอิลิซารอฟหรือ the law of tension stress เขาพบว่าอัตราเร็วที่เหมาะสมที่สุดคือ 1 มิลลิเมตรต่อวันแต่คุณจะยืดพรวดเดียว 1 มิลลิเมตรไม่ได้นะครับเขาให้คนไข้แบ่งการขันน็อตออกเป็น 4 ครั้งต่อวันครั้งละเพียง 0.25 มิลลิเมตรเท่านั้นเพื่อให้แรงดึงนั้นคงที่และนุ่มนวลที่สุดจนร่างกายถูกหลอกว่ามันแค่กำลังเติบโตตามธรรมชาติไม่ใช่ถูกกระชากนอกจากนี้เขายังปฏิวัติวิธีการตัดกระดูกที่เรียกว่า corticotomy คือการตัดเพียงเปลือกนอกแต่รักษาไขกระดูกและเยื่อหุ้มกระดูกที่เป็นแหล่งรวมของเส้นเลือดและสเต็มเซลล์เอาไว้เพื่อให้ระบบส่งกำลังบำรุงของร่างกายยังทำงานได้เต็มที่อิลิซารอฟเริ่มรักษาตั้งแต่คนขาสั้นยาวไม่เท่ากันไปจนถึงคนที่กระดูกบิดเบี้ยวแต่กำเนิดผลลัพธ์ที่เขาทำได้นั้นน่าทึ่งจนคนขนานนามเขาว่าพ่อมดแห่งคูกันหรือ The Wizard of Kugan ทว่าในช่วงสงครามเย็นที่โลกถูกแบ่งแยกด้วยม่านเหล็กความสำเร็จที่สั่นสะเทือนวงการแพทย์นี้กลับถูกจำกัดอยู่เพียงแค่ภายในพรมแดนของสหภาพโซเวียตเท่านั้นโลกตะวันตกยังไม่รู้เลยว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วในไซบีเรียตลอดหลายทศวรรษวิทยาการของอิลิซารอฟถูกขังอยู่หลังม่านเหล็กครับในขณะที่โลกตะวันตกยังคงใช้วิธีเดิมๆที่เสี่ยงและล้มเหลวแต่ในไซบีเรียกลับมีการสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นทุกวันจนกระทั่งในปี 1980 โชคชะตาก็พาให้คาร์โล เมาลี่นักสำรวจระดับโลกชาวอิตาลีเดินทางมาที่นี่เขาประสบอุบัติเหตุขาหักจนติดเชื้อเรื้อรังและขาโก่งผิดรูปหมอทั่วโลกบอกเขาว่าทางเดียวคือต้องตัดขาทิ้งเท่านั้นเมาลี่ได้ยินชื่อเสียงของพ่อมดแห่งคูกันเขาจึงตัดสินใจเดินข้ามขอบฟ้ามายังไซบีเรียและผลที่ได้คือปาฏิหาริย์ครับอิลิซารอฟไม่เพียงแต่รักษาอาการติดเชื้อแต่ยังยืดขาของเขาให้กลับมาตรงและยาวเท่าเดิมได้สำเร็จเมื่อเมาลี่กลับถึงอิตาลีศัลยแพทย์ออร์โทเปดิกที่นั่นถึงกับช็อกครับพวกเขาถามว่าใครทำแบบนี้กับคุณและเป็นไปได้อย่างไรที่คุณกลับมาเดินได้ปกติในที่สุดปี 1981 ดร. อิลิซารอฟก็ได้รับอนุญาตให้ออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกเพื่อไปบรรยายที่เมืองเลกโกประเทศอิตาลีวินาทีที่เขาโชว์ภาพฟิล์มเอ็กซเรย์คนไข้นับร้อยรายที่หายขาดทั้งห้องประชุมตกอยู่ในความเงียบงันหมอชาวตะวันตกในตอนนั้นมองว่ามันคือวิทยาศาสตร์ลวงโลกเพราะในตำราพวกเขากระดูกที่ถูกดึงแยกขนาดนั้นไม่มีทางงอกใหม่ได้แต่อิลิซารอฟพิสูจน์ให้เห็นด้วยผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริงๆจากความสงสัยกลายเป็นเลื่อมใสครับศัลยแพทย์ทั่วโลกเริ่มหลั่งไหลไปที่เมืองคูกันเพื่อเรียนรู้วิชานี้กำแพงความรู้ทางการแพทย์ที่เคยถูกกั้งไว้ด้วยการเมืองได้พังทลายลงและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่โลกตะวันตกยอมรับว่าเราสามารถยืดกระดูกได้จริงๆจากความสำเร็จในกระดูกขาเทคนิคของอิลิซารอฟก็ได้ข้ามขีดจำกัดไปสู่ส่วนอื่นของร่างกายครับในปี 1990 โจเซฟ แมคคาร์ธีได้นำหลักการนี้มาใช้กับกระดูกขากรรไกรและใบหน้าเป็นครั้งแรกสิ่งนี้เปลี่ยนชีวิตเด็กๆที่เกิดมาพร้อมภาวะใบหน้าผิดรูปอย่างรุนแรงช่วยให้พวกเขาไม่ต้องทนทุกข์กับการผ่าตัดปลูกถ่ายกระดูกที่ซับซ้อนแต่ใช้การยืดเพื่อสร้างใบหน้าใหม่ขึ้นมาแทนและในวันนี้ยุคของกรงเหล็กภายนอกกำลังจะกลายเป็นอดีตครับ
เราก้าวเข้าสู่ยุคของหมุดยืดกระดูกอัจฉริยะหรือ internal lengthening nails ที่ฝังอยู่ข้างในร่างกายอย่างแนบเนียนไม่ต้องมีเหล็กประคองข้างนอกอีกต่อไปคนไข้สามารถควบคุมการยืดกระดูกได้เองที่บ้านผ่านรีโมทคอนโทรลแม่เหล็กซึ่งจะสั่งการให้มอเตอร์จิ๋วภายในกระดูกหมุนเพื่อยืดตัวออกวันละ1มิลลิเมตรตามที่หมอกำหนดปัจจุบัน Distraction Osteogenesis ไม่ได้อยู่แค่ในห้องผ่าตัดเพื่อรักษาโรคเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงศัลยกรรมเพื่อบุคลิกภาพและการรักษาเคสอุบัติเหตุรุนแรงที่สูญเสียเนื้อกระดูกไปหลายนิ้วจากความเจ็บปวดในอดีตของโคดิวิลล่าสู่ความช่างสังเกตของอิลิซารอฟประวัติศาสตร์กว่า100ปีนี้สอนให้เรารู้ว่าร่างกายมนุษย์มีพลังแห่งการซ่อมแซมตัวเองที่น่าทึ่งเพียงแค่เราต้องรู้วิธีและจังหวะที่ถูกต้องในการกระตุ้นมันนวัตกรรมนี้ไม่ได้แค่สร้างกระดูกใหม่ครับแต่มันคือการสร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้คนทั่วโลกและนี่คือเรื่องราวของปาฏิหาริย์ที่เริ่มต้นจากน็อตเพียงตัวเดียวถ้าคุณชอบเรื่องราวเจาะลึกความลับทางการแพทย์ที่ทั้งน่าทึ่งและทรงพลังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปในซีรีส์แฟ้มแพทย์พิศวง The Medical X-Files เพราะความจริงบางอย่างช่างเหลือเชื่อเกินกว่าจินตนาการสำหรับวันนี้สวัสดีครับ